อันนี้ซื้อไมค์มานะครับเป็นไมค์ไวเลสนะครับมาใช้กับโทรศัพท์นะครับเป็นไมค์ไร้สายนะครับแบบแพ็คคู่ก็คือเป็นตัวส่งนะครับไมค์ตัวนี้ก็คือจะมี2ตัวนะครับไมค์มี2ตัวก็คือเป็นพิธีกรคู่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับลองมาเปิดดูนะครับนี่นะครับ นะอันนี้ก็คือไมค์ตัวนี่นะครับนี่นะเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับตัวส่งสัญญาณเป็นไมค์ AUX แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะมีไมค์นะครับไมค์ตัวที่1แล้วก็ไมค์ตัวที่2นะครับไมค์ตัวที่2ถามว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับมันใช้งานได้นะครับเสียงดังดีนะครับชัดเจนดีนะครับแต่สิ่งที่มันไม่ได้ระบุความชัดเจนนะครับไม่ได้ระบุความชัดเจนว่าต้องใช้ยังไงนะครับใช้สำหรับอะไรนะครับนะสิ่งที่ผมยังงงอยู่นะครับก็คือทำเป็น AUX มาให้นะครับตอนแรกผมเคยซื้อมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะครับเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะมันจะมีไมค์นะครับมีไมค์2ตัวนะครับเป็นพิธีกรผู้นะพูดได้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็น AUX นะครับซึ่งโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันจะมีทั้ง Type C และก็ AUX นะครับซึ่งโทรศัพท์ของผมเนี่ยเป็น Oppo นะครับ Type C เนี่ยก็จะเป็นใช้สำหรับชาร์จกับโทรศัพท์นะครับส่วน AUX ก็เป็นช่องที่เสียบหูฟังนะครับหรือสายหรือใช้ไมค์พูดได้นะครับแต่ช่อง Type C เนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับ นะแต่ทีเนี้ยไอ้ที่ผมซื้อตัวนี้มาก็เพราะว่าเพื่อที่จะเอามาใช้กับ AUX นะครับเพราะว่าด้วยตัวอุปกรณ์ของมันเนี่ยมันก็เป็น AUX อยู่แล้วนะครับแต่ผมมาใช้แล้วใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้กับ AUX นะครับไม่ว่าจะใช้หัวแปลงนะครับหัวแปลงก็ใช้แล้วนะครับหัวแปลงเนี่ยผมเอาหัวแปลงให้ดูนี่นะครับอันนี้ก็เป็นหัวแปลงนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ของผมเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นหัวแปลงนะครับนี่หัวแปลงที่จะเอาไปใช้กับตัวคอมพิวเตอร์หรือกล้อง DSLR นะครับถามว่ารุ่นนี้เอามาใช้กับกล้อง DSLR ได้ไหมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ากล้อง DSLR ของผมเนี่ยมันก็เป็น AUX อยู่แล้วเป็น AUX อีกแล้วนะครับเอาตัวเนี้ยมาใช้กับกล้องไม่ได้นะครับแล้วก็จะเอาตัวเนี้ยหัวแปลงเนี่ยนะครับเนี่ยเสียบเข้ากับหัวแปลงแบบนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับก็ยังใช้ไม่ได้นะครับทำไมถึงใช้ไม่ได้ครับที่ผมสุดงงเลยมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นหัวแปลงนะครับเป็นมิกนะครับเป็นมิกนี่นะครับต่อซ้อนต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมผมใช้ AUX ไม่ได้เลยนะครับมาดูข้างกล่องครับมาดูข้างกล่องนะเนี่ยอันนี้เซตที่ผมซื้อมาก็คือไมค์2ตัวนะครับนี่นะครับทีนี้หันมาดูตรงนี้นะครับดูครับบอกว่า for iPhone กับ for Type C นะครับ iPhone ผมว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น Lightning กับ Type C ซะแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งโทรศัพท์ของผมเป็น Oppo นะครับเป็น Type C กับตัว AUX นะครับแต่สิ่งที่ได้มานะครับ อย่างที่พูดคือข้างกล่องเขาบอกว่าใช้ได้กับโทรศัพท์ iPhone แล้วก็พอร์ตที่เป็น Type C นะครับถ้าเป็นแบบนี้เลยเนี่ยทำไมไม่ทำเป็น Type C ออกมาเลยนะครับแล้วทำไมต้องไปหาอุปกรณ์เสริมมาอีกนะครับนี่ใช้ไม่ได้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้องมีหัวแปลงครับนี่อันนี้เป็น Type C นะครับอันนี้เป็น Type C นะอันนี้ก็เป็น AUX นะครับสิ่งที่จะใช้ได้ก็คือต้องเอา AUX มาเสียบเข้ากับหัวแปลงตรงนี้นะครับเนี่ยเสียบเข้ากับหัวแปลงตรงนี้นะครับ
แล้วเอาตัวเนี้ยไปเสียบเข้ากับ Type C นะครับแล้วก็เปิดถึงใช้งานได้นะครับซึ่งผมยังสุดงงว่า อุปกรณ์มันเป็น AUX นะครับแต่บอกว่าใช้ได้กับ Type C นะแล้วก็ iPhone สุดงงครับทำไมไม่ทำเป็น Type C ออกมาเลยก็บอกว่าสำหรับ Type C อยู่แล้วเนี่ย for Type C อยู่แล้วนะครับแล้วทำ AUX ออกมาเพื่อที่จะใช้หัวแปลงเพิ่มเติมอีกเพื่ออะไรครับงงครับเนาะแล้วผมต้องไปเสียเงินนะครับเสียเงินซื้อไอ้ไมค์ชุดนี้มานะครับเสียเงินซื้อชุดไมค์ชุดนี้มายังไม่พอนะครับต้องไปเสียเงินซื้ออุปกรณ์ไอ้ตัวนี้มาอีกเนี่ยนะครับเสียเงินซื้ออุปกรณ์ที่เป็นสายแปลงเนี่ยมาอีกนะครับต้องเสียเงิน2ต่อ3ต่อถึงจะใช้งานได้นะครับซึ่งก่อนที่ผมจะสั่งซื้อก็คือเพราะว่ามันเป็น AUX นะครับเราไม่ได้เห็นข้างกล่องแบบนี้นะครับอันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะผมซื้อมาจาก Shopee นะครับคือเขาไม่ได้บอกว่าข้างกล่องตรงเนี้ยมันใช้สำหรับอะไรนะครับแล้วก็ในรายละเอียดก็ไม่ได้บอกนะครับไม่ได้บอกเลยนะครับนะเนี่ยต้องเสียเงิน2ต่อถึงจะใช้งานได้นะครับสุดงงครับเนาะแต่ถามว่าคุณภาพมันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้นะครับเสียงดังชัดเจนนะครับระยะในการรับสัญญาณก็20 เมตรนะครับนะ20 เมตรตัวเนี้ยใช้งานได้ก็ รีวิวต่อนะครับถ้าใครจะซื้อชุดนี้ก็ต้องสอบถามทางร้านดูนะครับสอบถามทางร้านดูก่อนก็ได้นะครับเนาะสอบถามทางร้านดูก่อนก็ได้เพราะว่าเวลาซื้อมาอาจจะใช้เร่งด่วนอุปกรณ์อาจจะไม่ครบก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับก็เสียเวลาไปอีกนะครับแต่ถ้ารุ่นนี้มันบอกว่าสำหรับ iPhone นะฮะแต่ผมไม่รู้ว่า iPhone รุ่นไหนที่มันเป็น AUX นะครับที่เป็น AUX 3.5 แบบนี้นะของ iPhone นะเพราะว่าข้างกล่องเขาเขียนบอกว่าสำหรับ iPhone นะครับสำหรับ iPhone แล้วก็ที่เป็น Type C นะครับสำหรับ iPhone และที่เป็น Type C นะครับแต่ทีเนี้ยiPad ของผมมันจะเป็น Lightning กับ AUX ผมลองเอาไปเสียบกับ iPad ดูก็ใช้งานไม่ได้นะครับ iPad ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับใช้ไม่ได้กับ iPad เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็น iPad Type C ใช้งานได้อยู่นะครับแต่ iPad ของผมที่เป็น AUX เนี่ยก็ใช้งานไม่ได้นะครับนะผมไม่รู้ ว่าผมไม่ได้ใช้ iPhone นะครับผมไม่ได้ใช้ OS นะผมใช้ Android นะครับนะก็เลย นะเผื่อว่า ใครจะก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับก็ลองสอบถามดูนะครับดูรายละเอียดว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับกับรุ่นโทรศัพท์ของเราที่ใช้อยู่นะครับอย่างผมตัวนี้เอาไปใช้กับกล้อง DSLR นี่ใช้งานไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องต่อกับ Type C นะครับมันต้องต่อกับ Type C ซึ่งผมจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าใช้กับกล้อง DSLR เนี่ยผมต้องใช้ตัวนี้นะครับนี่ผมต้องใช้ตัวนี้นะครับเป็น Morisa นะครับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับนี่ตัวส่งนี่นะครับแต่ว่าด้วยขนาดของมันเนี่ยมันก็จะใหญ่แต่ตัวนี้มันจะเล็กลงนะครับเห็นไหมอันนี้เล็กนะฮะอันนี้เล็กลงอันนี้มันใหญ่นะครับมันใหญ่ตัวเนี้ยดังชัดเจนดีแจ๋วเลยนะครับของเขาดีใช่อันนี้ของเขาดีจริงๆครับตัวเนี้ยของดีจริงๆนะอันนี้ก็แนะนำนะครับสามารถใช้ก็ได้กับกล้อง DSLR นะครับแต่ถ้าใช้กับกล้อง DSLR เนี่ยจะต้องใช้หัวแปลงก่อนนะว่าตัวนี้มันใช้สำหรับโทรศัพท์นะครับตัวนี้มันใช้กับโทรศัพท์ถ้าใช้กับโทรศัพท์ถ้าเป็น AUX เนี่ยเอาตัวนี้เสียบเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าใช้กับตัวคอมพิวเตอร์หรือกล้อง DSLR นะครับต้องใช้หัวแปลงที่เป็นนี่ครับ TRS นะครับอันนี้คือ TRS ก็คือ2ขีดนะครับอันนี้คือ TRRS มันจะเป็น3ขีดนะครับ My TRRS นะครับอันนี้คือ My TRS นะครับ2ขีดกับ3ขีดนะครับแต่ถ้ากลัวงงก็คือนี่แหละ My 2ขีดนะครับไอ้กล้อง DSLR กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะใช้กับ2ขีดนะครับแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยมันจะใช้กับ3ขีดนะครับมันจะใช้กับ3ขีดนะ
ซึ่งก็ต้องใช้หัวแปลงตรงนี้นะครับเนี่ยปึ๊บเสียบเข้าแล้วก็ไปต่อเข้ากับกล้อง DSLR ก็ใช้งานได้เลยตัวนี้ใช้กับกล้อง DSLR แต่ถ้าใช้กับโทรศัพท์นะครับก็ไม่ต้องใช้หัวแปลงนะครับเพราะว่ามันใช้กับโทรศัพท์อยู่แล้วเสียบเข้าใช้งานได้เลยนะครับเปิดปุ่มนะครับใช้งานได้เลยตัวนี้คือได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ก็คือมาพูดถึงอุปกรณ์นะครับเพราะว่าถามว่าซื้อมาราคาแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงหรอกครับก็เห็นราคามันพอจับต้องได้นะครับก็แต่เผอิญว่าตัวนี้คือผมซื้อมาก่อนใหม่นะครับตัวนี้คือซื้อมาก่อนใหม่คือผมซื้อตัวนี้เพื่อที่จะมาต่อกับ iPad นะครับ iPad ของผมเนี่ยอีกของผมมันจะเป็น iPad Air นะครับ Air 5นะครับไม่มี AUX นะครับไม่มี AUX มีแต่ Type C ผมก็เลยซื้อType C ตัวนี้มาเพื่อที่จะใช้กับหูฟังนะครับแล้วก็เสียบตัวนี้ Type C แล้วก็ตัวนี้เสียบหูฟังเข้าไปก็ฟังได้นะครับผมก็เลยซื้อตัวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วก็สั่งซื้อตัวนี้มาอีกทีหลังนะครับพอมาเสียบใช้มาดูพอมาดูข้างกล่องตอนแรกว่าจะทำเรื่องคืนนะครับว่าจะทำเรื่องคืนไปแล้วนะครับทีนี้พอเปิดดูข้างกล่องมันบอกทำไมมัน AUX ถึงไม่เข้าว่าก็เลยมาดูนะครับมาเปิดคู่มือดูมาดูข้างกล่องมันก็เลยมาเห็นตรงนี้คือว่าใช้สำหรับ iPhone แล้วก็สำหรับ Type C นะอย่างโทรศัพท์ของเรามี Type C เลยก็เลยมีตัวนี้อยู่แล้วนะก็เลยเอามาต่อดูก็เสียงดังนะครับเข้าชัดเจนนะครับดูดเสียงดีนะครับถามว่าของมันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครจะเอาไปใช้กับ AUX นะครับเป็น AUX แต่เอาไปใช้กับ AUX ไม่ได้นะครับจะต้องเป็นหัวแปลงที่เป็น Type C แบบนี้นะครับถ้าโทรศัพท์ iPhone ของใครที่เป็น AUX ก็เอาตัวนี้เอาไปเสียบดูแต่ว่าผมไม่มี iPhone นะก็เลยไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นแปลง Type C เนี่ยใช้งานได้นะครับเนาะใครจะซื้อยังไงก็ลองดูรายละเอียดนะครับดีๆนะครับแต่ถ้าไม่มีสายแปลงตัวนี้เนี่ยก็ต้องเสียเวลาในการสั่งสายแปลงมาอีกนะครับสายแปลงหัวมาอีกเนาะนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนที่สั่งซื้อนะครับฝากนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งช่องมิลินซาไมด้วยนะคะอันนี้คือเสียงหนูนะคะชื่อมิลินนะคะพ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่มารีวิวของหนูนะคะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ